เรื่องของพรหมลิขิตนั้นผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะเคยได้ยินและทราบเป็นอันดีว่าคำว่าพรหมลิขิตนั้นฟังดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นมงคลนะครับคราวนี้การเกิดพรหมลิขิตต่างๆก็แล้วแต่เดี๋ยววันนี้จะมาสนทนากับอาจารย์ปราโมทย์ ปรีชามาศนะครับว่าความหมายในความของคำว่าพรหมลิขิตอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงครับครับการที่เราจะพูดถึงเรื่องพรหมลิขิตนี้ก็ควรจะรู้ความหมายบ้างนะครับว่าคือเส้นทางของชีวิตหรือการกำเนิดชีวิตของมนุษย์ที่กำหนดโดยมีพระพรหมครับเป็นผู้ที่กำหนดเป็นผู้ขีดเส้นหรือว่าเป็นการเขียนชีวิตให้เราไปอย่างไรมาอย่างไรเป็นการดำเนินวิถีชีวิตของมนุษย์และอย่าลืมว่าทางด้านพราหมณ์ก็ถือว่าพระพรหมนี้เป็นใหญ่เป็นผู้สร้างโลกเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับพรหมลิขิตนี้ก็คงไม่ถือว่าท่านไม่ใช่มีหน้าที่ท่านมีหน้าที่ทุกอย่างในโลกนี้ครับในการตัดสินใจทุกเรื่องครับก็แสดงว่าคำว่าพรหมลิขิตนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตของแต่ละท่านที่เรียกว่าจะอยู่ในศาสนาใดก็แล้วแต่อยู่ที่การสร้างวาสนาใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างวาสนาแล้วก็มีความเมตตาให้แก่กันนั้นมาอย่างไรนะครับถึงจะเกิดพรหมลิขิตได้หรือเปล่าครับครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องทางด้านศาสนาพุทธของเราก็ถือว่าเกี่ยวกับบุญวาสนาเกี่ยวกับบารมีทั้งหลายแหล่นี้เราต้องสร้างขึ้นแต่ในอดีตการนั้นเราสร้างขึ้นมาอย่างไรนั้นบางทีเราก็ไม่รู้แต่เมื่อพบชาติก่อนนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็มาถ่ายทอดหรือว่าเชื่อมโยงให้มาถึงปัจจุบันก็เป็นบุญการกุศลซึ่งเราจะต้องถือว่าเราเป็นคนมีบุญอันดับแรกก็คืออะไรมนุษย์เรามีวาสนาแล้วนะคือเกิดเป็นมนุษย์ก็คือมีวาสนาแล้วแต่เมื่อเกิดมาแล้วต่อไปจะทำอย่างไรนั้นในเรื่องความเชื่อสมัยก่อนนั้นเขาเชื่อว่าพระพรหมเป็นใหญ่เนี่ยเป็นผู้กำหนดชีวิตคนอาจารย์ครับในเรื่องการมีครอบครัวเนี่ยที่ในสมัยโบราณซึ่งอาจจะพ่อแม่จัดการให้หรือว่าอาจจะไปเจอกันเองนะครับพรหมลิขิตอย่างนี้เนี่ยนะครับเราถือว่าเรากำหนดเองหรือเปล่าครับหรือพรหมเป็นผู้กำหนดครับในความเชื่อสมัยโบราณนี้เนี่ยเขามักจะเชื่อในสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือว่าแต่โบราณได้เชื่อถือต่อกันมาก็ยึดกันมาครับจะมีเหตุผลอย่างไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สมัยก่อนจริงๆนั้นน่ะเขาเชื่อผู้ใหญ่เพราะเวลาเขาจะมีคู่มีแรงต่างบางครั้งก็ต้องอาศัยคนที่มีความรู้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่หาคู่ให้เลือกคู่ครองให้บางทีจะต้องดูลักษณะของคนบางทีอาจจะต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญทางเลขผาหน้าไม้ตลอดจนหมออะไรที่เรียกว่าหมอประจำบ้านหมอดูหมออะไรแล้วแต่หมอทำหมอทำหมออะไรต่างๆนี่ซึ่งมีความเชื่ออย่างนั้นบางครั้งก็ทุกอย่างมีความรักกันทุกอย่างมีคิดว่าจะต้องได้แต่งงานกันแต่ก็มีอันเป็นไปก็ถือว่านั่นก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถแต่งงานได้เขาก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่แต่งงานเพราะว่าถือจะเป็นการอับโชคบ้างถือว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะแต่งจะเป็นการมีเพศมีภัยในข้างหน้าไม่สามารถจะอยู่ครองกันได้นี่ก็ความเชื่อแบบนี้นี่มีมานานแล้วรวมทั้งเชื่อกรรมพิธีผีอะไรต่างๆนี่เราอย่าลืมว่าในสุวรรณภูมิเรานี่เชื่อเรื่องผีเรื่องเทพมาทีหลังเรื่องเทพเพราะเราได้อิทธิพลอยู่ใต้อิทธิพลของอินเดียรับศาสนามาด้วยแล้วก็รับศาสนาอื่นซึ่งมีลัทธิอื่นเช่นพราหมณ์หรือความเชื่อต่างๆที่ทางด้านอินเดียเขามีอยู่เรียกว่าสมัยนั้นเรียกว่าดินแดนมคธนี่ก็ได้ให้ความรู้ทางด้านศาสนาให้ความรู้ทางด้านอารยธรรมหลายๆอย่างรวมทั้งตัวหนังสือบาลีสันสกฤตมาพร้อมกันอันนี้แหละครับเราก็ยึดมาเมื่อยึดมาแล้วก็เอาประเพณีเข้ามาด้วยประเพณีนั้นก็คือพรหมครับการนับถือพรหมก็แสดงว่าพรหมนั้นก็เป็นสิ่งที่เทิดทูนบูชาสูงสุดนะครับไม่ว่าจะศาสนาไหนเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าพรหมคำว่าพรหมเนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่เราสักการะบูชาหรือว่าอย่างเช่นพ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การน่านับถืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับครับบางทีเราก็เรียกพระพรหมได้คือพระพรหมนี้คือผู้ที่ให้ความคุ้มครอง
แม้แต่โลกเราก็ถือว่าพระพรหมนี้เนี่ยคุ้มครองโลกเป็นผู้สร้างโลกเพราะฉะนั้นการที่สิ่งต่างๆในโลกนี้รวมทั้งชีวิตของเราเส้นทางชีวิตของเราวิถีชีวิตของเราทุกคนแม้แต่ท่านสินแสกับผมเองนี่ถ้ายึดถือเรื่องเหล่านี้เชื่อเรื่องเหล่านี้หมดเราจะทำอะไรก็แล้วแต่พระพรหมเป็นผู้ลิขิตเป็นผู้ขีดเขียนเส้นทางให้เราเพราะฉะนั้นเราจะต้องดำเนินการอย่างไรนั้นเราถือว่าพระพรหมที่บันดาลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จึงกลายเป็นเรื่องที่ว่าบางครั้งมนุษย์เรานี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเมื่อเชื่ออย่างนี้แล้วก็พยายามที่จะเอาตัวให้เป็นประโยชน์คือเรียกว่าพอทำอะไรผิดพลาดหรือว่าทำอะไรไม่ถูกต้องนะหรือว่ามีคู่ครองแล้วไม่สามารถที่จะอยู่กันได้หรืออยู่กันได้อย่างดีเรียกว่าอยู่ด้วยความสุขด้วยความราบรื่นก็มักจะกล่าวอ้างถึงพระพรหมนั่นก็คือพรหมลิขิตเราได้พรหมลิขิตมาแล้วเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักนี่ก็คือเหตุผลอันหนึ่งทำให้เราอยู่ด้วยกันมีครอบครัวมีลูกมีหลานเต็มบ้านหลานเต็มเมืองสมัยก่อนนี่บรรดาคนทางท่านสุวรรณภูมิของเรานี่ส่วนมากก็ทำไร่ทำพืชผลทั้งหลายแหล่เกษตรกรรมเพราะนั้นก็จะอยู่บ้านแล้วก็จะมีการไปมาหาสู่กันอยู่ในระวงแคบๆแต่อย่างไรก็ตามการให้ความรักซึ่งกันและกันนั้นเป็นเรื่องของติดตัวมาจากตัวของเราทุกคนนั่นคือความเมตตาเพราะฉะนั้นเราเคยพูดเสมอว่าเมตตานี่คือเมตตาธรรมนี่เรียกว่าทำให้เรานี่ได้รู้จักกันได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันในสิ่งต่างๆนี่ทำให้เราเข้าใจแล้วก็มีวิถีชีวิตที่ร่วมกันเพราะฉะนั้นก็อยู่ในความร่มเย็นแล้วก็คบค้าสมาคมก็ได้รู้จักกันเมื่อรู้จักกันอย่างนี้แต่ละครอบครัวต่างคนมีลูกมีหลานก็ได้พบกันได้รู้จักกันได้เข้าใจกันและเรียนรู้ซึ่งกันและกันใช้เวลาพอสมควรครับแสดงว่าคำว่าพรหมเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะใช้ในการได้พบสิ่งที่ดีๆหรือว่าชีวิตคู่นะครับหรือแม้กระทั่งการคบหาสมาคมกันก็เรียกว่ามีพรหมลิขิตต่อกันได้มาอยู่ร่วมกันได้มาเรียกว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะครับคำว่าพรหมลิขิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยนะครับได้มาพบแต่สิ่งดีๆก็เรียกว่าได้พบนะครับในสิ่งที่ดีๆเป็นมงคลแล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนกับมีความชื่นอกชื่นใจนะครับว่าเอาละเราได้พบคนดีดั่งพรหมลิขิตเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นในทางศาสนาเนี่ยนะครับอย่างกรณีเมื่อเราทราบแล้วว่าคำว่าพรหมลิขิตนั้นเป็นคำที่เรียกว่าสักการะบูชาในสิ่งที่เรียกว่าเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ให้เราได้พบการตามหลักของพระพุทธศาสนาถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราได้ยึดพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วเนี่ยเราก็จะทราบดีว่าการที่คนเรานั้นจะมีโอกาสได้เจอสิ่งดีๆนั้นล้วนแล้วแต่จะต้องสร้างบุญกุศลให้แก่กันแล้วก็มีเมตตาแก่กันนะครับเจริญอยู่ในพรหมวิหาร4นะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับการที่คนสองคนเนี่ยหรือจะเป็นกลุ่มที่จะมาอยู่ร่วมกันทำงานกิจกรรมแล้วก็ลุล่วงไปในสิ่งที่ให้เกิดความสำเร็จได้เนี่ยก็เรียกว่าพรหมนั้นลิขิตเอาไว้แล้วนะครับที่เป็นความรู้สึกดีๆที่ทุกๆคนก็ควรจะต้องเรียกว่าเข้าใจโดยทั่วกันแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าตามหลักพุทธศาสนานั้นพรหมลิขิตนั้นก็หมายถึงว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเข้าใจถึงหลักพระพุทธธรรมในแต่ละข้อนะฮะว่าสิ่งที่เราทำนั้นถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเราก็จะใช้หลักของอิทธิบาท4นะครับการที่เราเองเนี่ยนะครับจะเข้าใจในความเป็นไปของโลกเราก็เรียกว่าโลกธรรม8นะฮะแล้วหรือว่าถ้าเราจะมีภูมิที่ดีนะครับเราก็ควรจะต้องเจริญพรหมวิหาร4ใช่ไหมครับเพราะการที่คนเราเนี่ยจะมีสติปัญญาที่ดีเนี่ยนะก็เรียกว่าตามหลักก็เรียกว่าสุจิปุรินะเราก็จะจำเป็นจะต้องยึดมั่นเพราะหลักต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นหลักสำคัญแห่งชีวิตอย่างสุจิปุรินี่ความจริงนี่บางครั้งเด็กสมัยใหม่คงจะไม่ได้ค่อยจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้กันความจริงสมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นคาถาของบัณฑิตนะใช่ครับคนที่จะบัณฑิตได้ก็ต้องสุจิปุริครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ยังพูดอยู่เสมอนะถ้าเราฟังมากๆเราจะเป็นคนฉลาดถ้าเราพูดมากไม่ฟังใครเลยเนี่ยเรียกว่าน้ำชาล้นแก้ว
ครับ ความเปรียบเทียบ ครับ แต่ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วถือศาสนาพุทธแล้วถือทางด้านศาสนามาเป็นเวลาช้านานก็อย่าลืมสิ่งหนึ่งที่ท่านสินแสพูดเอาไว้เนี่ยและคนยึดพระธรรมเพราะพระธรรมหลายข้อที่พระพุทธองค์ได้ให้ไว้ไม่ว่าอริยสัจสี่ก็ดีนะเราต้องรู้ว่าเรานั่นมาเกิดมาในต้องทุกข์แหละแต่ทุกข์นั้นเราจะต้องแก้อย่างไรเราต้องรู้วิธีท่านให้บทเลยนะว่าวิธีจะทำอย่างไรนะอันดับแรกเลยทีเดียวเมื่อรู้ทุกข์ก็ต้องทำยังไงก็ต้องรู้ปัญหาแล้วรู้การแก้แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือมีมรรคมีองค์แปดนี่แหละทำให้บรรลุทุกอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้จึงขอให้เราได้เข้าใจและศึกษาให้มากๆครับครับก็อยากจะขยายความนิดหนึ่งคำว่าสุดคือสุตตะหรือเปล่าการนับฟังสิ่งต่างๆให้มากเอาไว้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าจะสดับฟังอะไรต่างๆเนี่ยต้องฟังให้ท่วนทีนะครับแล้วก็ให้เข้าใจแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องถามใช่ไหมครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อฟังแล้วก็ต้องฟังด้วยสติครับไม่ใช่ว่าฟังขณะที่อีกคนหนึ่งกำลังบรรยายหรือพูดให้ฟังมันเป็นที่น่าสนใจเรากับตาลอยไปมองอย่างอื่นหรือหูเราไปฟังอย่างอื่นจิตใจเราว้าวุ่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะนั้นการฟังต้องมีสติและมีสมาธิตั้งใจฟังผู้ที่เขามีความรู้ฟังจากบัณฑิตฟังจากผู้ที่มีอาวุโสที่มีความรู้เราจะต้องทำอย่างไรให้เราได้รับความรู้ถ่ายทอดมาแม้แต่พระธรรมก็เช่นเดียวกันที่เราต้องศึกษาครับครับก็สมัยนี้ก็ง่ายนิดเดียวนะครับโทรศัพท์มือถือทุกคนก็มีเครื่องบันทึกเสียงนะครับถ้าเราก็เรียกว่าสมัยก่อนต้องลิขิตใช่ไหมครับคือจะต้องจดอะไรต่างๆที่ได้สดับฟังมานะครับแต่สมัยนี้สบายมากมีเครื่องอัดเสียงบันทึกเสียงอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำเพราะว่าสัญญาของคนเราก็คือสตินะในการจดจำบางครั้งก็แล้วแต่วัยใช่ไหมฮะบางครั้งก็แล้วแต่อาจจะขาดตกบกพร่องไปอาจจะหลงลืมนะครับบางอย่างเรื่องสำคัญถ้าไม่จดเอาไว้มันก็ลืมเพราะฉะนั้นแม้แต่เรื่องอะไรที่เราเห็นว่าสำคัญก็ต้องจดวิชาความรู้ทั้งหลากต่างนะที่นักเรียนที่ไปฟังเลคเชอร์เหมือนกันต้องจดต้องบันทึกแล้วกลับมาท่องมาจำนะครับโอเคครับก็เรียกว่าถ้าเมื่อจดแล้วฟังแล้วอะไรที่เป็นข้อสงสัยในตัวเองไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ในขณะนั้นก็ให้ถามเลยใช่ไหมฮะถูกต้องครับวันสุตะนี่ก็คือฟังแล้วทำไงสุจินี่ก็คือคิดครับใช้ปัญญาคิดตามสุจิปุก่อนนะปุคือปุจฉาหมายถึงถามถ้าสิ่งไหนไม่เข้าใจก็ปุจฉาหรือปุเนี่ยเป็นธรรมอันหนึ่งที่จะทำให้เราได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เรียกว่าได้แยกแยะในสิ่งที่เราไม่รู้ให้รู้ซึ้งขึ้นมาอีกอันสุดท้ายก็คืออะไรท่านสิทธิ์สุจิปุลิขิตคือต้องจดต้องเขียนเอาไว้เพื่อที่จะได้บันทึกเอาไว้เมื่อลืมแล้วก็ได้อ่านอีกอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยเฉพาะธรรมะนี่บางครั้งเราจะเห็นว่าธรรมะนี่เราจำยากเราก็ต้องจดเมื่อจดแล้วเราก็ทำให้เราก้าวไปสู่ธรรมะที่สูงขึ้นทำให้เราง่ายต่อการเรียนรู้ครับครับโดยเฉพาะธรรมะนั้นเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยความหมายเนี่ยมีความลึกซึ้งมีหลายมิติเหลือเกินนะครับบางครั้งเราฟังแล้วนะครับอาจจะวันนี้ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเครียดนะครับเราก็ค่อยๆฟังเพราะว่าการที่จะได้ทำเนี่ยนะครับได้มองเห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเคยเรียกว่าได้ตรัสเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วกว่าจะสำเร็จได้เนี่ยพระองค์ก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเราก็ต้องศึกษาตามกาลเวลาตามเหตุการณ์นะครับอย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับก็เกิดเรื่องสงครามต่างๆเราเองก็ได้แต่ฟังแล้วเราก็ต้องคิดนะครับคิดแล้วเนี่ยนะครับถ้าอ่านตรงไหนเราไม่เข้าใจแล้วก็ศึกษานะหรือถามกับคนที่เราเนี่ยพอจะมีความรู้มีแหล่งความรู้เราก็จะเอามาเรียกว่าเอามาประกอบกับสิ่งที่เราอยากรู้นะครับแล้วการที่จะจดไม่จดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งละเพราะมันเป็นการคลายข้อสงสัยในจิตใจเรานะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพระธรรมเนี่ยบางครั้งเนี่ยเพียงข้อเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็เราสามารถใช้ในได้หลายเหตุการณ์นะครับขึ้นอยู่กับว่า
สถานการณ์นั้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อย่างถ้ามาทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเราก็สุจิปุริได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าสุจิปุริเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของความที่คนเราเนี่ยนะเนื่องจากว่าขันธ์ห้าของคนเรานั้นมันมีเสื่อมมีอะไรนะครับเรียกว่าเราจำเป็นจะต้องถ้าเราปฏิบัติได้เป็นกติกาในตัวเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยได้เข้าใจนะครับได้จดจำสิ่งที่เราให้ความสนใจอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าธุรกิจนี้เนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราก็จะต้องคอยสอบถามแล้วก็เอามาคิดทำดีไม่ดีนะธุรกิจเนี่ยธุรกิจอาหารไปเปิดอยู่แถวนี้แล้วมันดียังไงนะเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ถามผู้ที่รู้เสร็จแล้วก็เอามาเรียกว่าเอามาประมวลผลนะฮะกระดาษ A4 ใบหนึ่งอาจจะมีริมหนึ่งก็ได้นะครับก็เราก็จะต้องทำการประเมินจนกระทั่งเป็นที่เอาละความผิดพลาดนั้นแม้จะเกิดขึ้นได้ทุกขณะแต่เราก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นมีสูงแล้วเนี่ยนะครับส่วนปัญหาต่างๆก็ยังต้องใช้สติปัญญานั้นในการแก้ไขต่อไปนี่ก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราเองเนี่ยนะครับในวันนี้ก็ได้ว่าพรหมลิขิตนั้นเนี่ยลิขิตให้เราไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามแต่ก็ต้องเจริญอยู่ในธรรมนะฮะถึงจะประสบความสำเร็จได้ธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะครับถ้าหากเราเนี่ยได้เจริญอยู่ในธรรมแล้วเนี่ยชีวิตเราก็จะไม่ผิดพลาดไม่ประมาทนะครับสิ่งต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้สติปัญญาที่เรามีอยู่นะฮะเป็นพื้นฐานต่อจากที่เราไม่เข้าใจเราก็ใช้ถามเอาบางคนไม่เข้าใจก็เดี๋ยวนี้มี Google นะครับก็เรียกว่าคนสมัยนี้เนี่ยนะครับเรียกว่ามีความโชคดีเป็นอย่างสูงนะในการที่จะแสวงหาความรู้ต่างๆดังนั้นเนี่ยคำว่าพรหมลิขิตเนี่ยในอดีตเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยก็ต่างกันสิ้นเชิงนะครับว่าคำว่าพรหมลิขิตนั้นเราเองลิขิตได้ด้วยตัวเราเองด้วยการแสวงหานะครับไม่ใช่ว่าพรหมลิขิตนั้นเนี่ยพรหมเนี่ยลิขิตความหมายอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราจะต้องเริ่มจากก็เรียกว่าบรรพชนหรือผู้ที่เรานับถือก็เรียกว่าพรหมหรือว่าแหล่งความรู้ต่างๆนะครับที่ได้เรียกว่ามีบันทึกเอาไว้แล้วเราก็เอามาพิจารณานำมาใช้พรหมลิขิตนี้ก็เป็นลิขิตด้วยตัวเราเองด้วยสติปัญญาของเราเองเพราะฉะนั้นเราเองก็ควรจะต้องแล้วแต่เราจะยึดท่านอยู่ในศาสนาใดก็สามารถมีพรหมลิขิตสุดแต่ทุกท่านเนี่ยนะครับให้คำสักการะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีและเราเข้าใจดีที่สุดเพราะฉะนั้นคำว่าพรหมลิขิตนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เราต้องเข้าใจโดยทั่วกันว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นเนี่ยสักการะและเราจะต้องทำความเข้าใจไม่เข้าใจก็ถามนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำไปเนี่ยทุกอย่างมันก็ควรจะต้องมีแผนงานต่างๆตามหลักการบริหารจัดการพรหมลิขิตก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็จะต้องเรียกว่าพิจารณาดังนั้นคำว่าพรหมลิขิตเนี่ยนอกจากเป็นคู่ครองแล้วเราก็ยังเรียกว่าในเรื่องอื่นๆนั้นก็ต้องทำความเข้าใจโดยทั่วกันนะครับส่วนใหญ่เราจะมาเข้าใจเรื่องพรหมลิขิตกันว่าเป็นเรื่องส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความรักเกณฑ์การหาคู่ครองเพราะว่าการที่จะตั้งหลักปักฐานเป็นครอบครัวได้นั้นก็ต้องเกิดจากความรักระหว่างคนสองคนเมื่อจากคนสองคนนั้นก็ไปตั้งเป็นครอบครัวก็มีลูกมีหลานต่อไปก็เรียกว่าเป็นทายาทหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นตระกูลใดตระกูลหนึ่งขึ้นมาหลายๆคนเข้าอันนี้ถือว่าพรหมลิขิตหรือไม่มีคนยังสงสัยกันอยู่นะท่านสินแสว่าทำไมเราจะต้องไปเจอคนนี้ทำไมเราเจอคนนั้นตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ด้วยกันก็รักกันดีอะไรต่างแต่แล้วเราไม่มีโอกาสได้พบกันอีกแล้วก็เลยห่างกันไปแล้วก็ไม่ได้แต่งงานแต่กลับไปเจออีกคนหนึ่งซึ่งเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งแล้วก็แต่งงานแต่ก็ดีนะตอนนี้ก็มีลูก2 คนแล้วไอ้ทำนองนี้คือเขาบอกว่าโอ้ผมสงสัยว่าผมได้คิดมาอย่างนั้นคือสิ่งที่เรารักกลับไม่ได้แต่ไปได้กับสิ่งที่เราไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่แต่มีผู้ใหญ่เห็นด้วยมีญาติพี่น้องทางฝ่ายผู้หญิงก็ดีทางฝ่ายเราก็ดีก็มีการคบค้าหาสู่กันตั้งแต่สมัยก่อนเรียกว่ามีนิสัยใจคออบอ้อมอารีต่อกันมีอะไรก็แบ่งไปปันกันกินอะไรทำนองนี้สมัยนั้นนะ
ก็มีการพึ่งพาอาศัยกันไอ้ความรักกันอย่างนี้แล้วก็เอื้อกันอย่างนี้แล้วทำให้ในครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กันก็เกิดความรักความเข้าใจกันก็มาแต่งงานกันก็มีหลายอย่างที่เราควรจะต้องเข้าใจ เพราะว่าพรหมลิขิตนี่คือส่วนใหญ่ก็หมายความถึงความรักว่าเมื่อความรักเกิดขึ้นได้แล้วจะสมประสงค์อย่างไรนั้นก็มีส่วนประกอบหลายอย่างเมื่อพรหมลิขิตให้แล้วเมื่อพบกันแล้วต่อไปจะเป็นเรื่องของคู่บ่าวสาวที่จะครองเรือนกันอย่างไรถ้ายึดถือเอาหลักของพระพุทธศาสนามาใช้เอาหลักธรรมเรียกว่าสังฆวัตถุสี่นี่นะครับมาใช้ก็จะทำให้มีความสุขมีความเจริญในครอบครัวอาชีพก็จะดีขึ้นฐานะก็จะดีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่อย่างไรทำอย่างไรบางครั้งเราก็ต้องบอกว่านี่เนี่ยพรหมลิขิตให้เรามาเราสามารถที่จะตั้งตัวได้เพราะพรหมลิขิตเราเป็นใหญ่เป็นโตได้เพราะพรหมลิขิตเพราะฉะนั้นคำว่าพรหมลิขิตนี่เป็นบุคลาธิฐานอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราเชื่อในสิ่งที่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรก็ต้องบอกนะโอ้พรหมลิขิตก็จบนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปนี่เห็นท่านสินแสบอกว่าเราจะต้องพูดถึงเรื่องอะไรเจ้าเวรในกรรมใช่ไหมครับครับเจ้ากรรมนายเวรนะเจ้ากรรมนายเวรอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมจะพูดตรงนี้แหละแต่จะเอาไว้ไปพูดละเอียดที่เจ้ากรรมนายเวรว่าทำไมถึงมีเจ้ากรรมนายเวรและพรหมลิขิตเกี่ยวข้องยังไงแต่ตอนนี้ผมจะมาบอกเลยว่าพรหมลิขิตนั้นไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเมื่อมีคู่นี้ได้แต่งงานกันแล้วหน้าที่ของพรหมลิขิตหมดแล้วนะครับพรหมลิขิตแค่นั้นแล้วก็จะต้องดูแลต่อไปว่าท่านจะดีแค่ไหนต่อไปนั้นผมก็ยังอยู่ยังดูแลอยู่แต่อยู่ที่กรรมของแต่ละคนติดตามมาไงครับคือเจ้าเวรในกรรมนั่นแหละแต่อีกอย่างหนึ่งอยากจะขอให้เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อพรหมลิขิตแล้วเมื่อสมประสงค์แล้วนั่นคือบุพเพสันนิวาสที่คุณได้พบกับความรักที่คุณพอใจเรียกว่าบุพเพสันนิวาสครับก็ในหลักของโหราศาสตร์ธรรมพยากรณ์นะครับคำว่าพรหมลิขิตนั้นเนี่ยการที่คนสองคนนั้นนะครับมาใช้ชีวิตร่วมกันล้วนแล้วแต่เกิดจากธาตุทั้งห้าเนี่ยนะครับตามหลักโหราศาสตร์จีนแล้วก็สามารถที่จะคงคู่กันในช่วงเวลาหนึ่งหรือตลอดไปหรือจนกว่าจะสิ้นบุญซึ่งกันและกันนะครับเราสามารถตรวจชะตาเพราะฉะนั้นในคนยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็มักจะดูว่าเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าสินแสดูหน่อยสิบางครั้งเราก็จะมาดูว่าเอาล่ะคนนี้พรหมลิขิตนั้นสร้างไว้ให้คุณสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องไหนนะครับไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับก็สามารถตรวจชะตาดูดวงชะตานี้ได้ตามหลักของธรรมพยากรณ์ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับพบกับพรหมลิขิตนะครับสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็เป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ